เช็คได้เลยสมมุติว่าทะเบียนเนี้ยเราจะประมูลก็โทรเช็คเลยเช็คสืบเช็คอะไรเช็คประวัติได้แล้วมันคร่าวเช็คกับใครล่ะแต่ว่าประวัติการรถชนถ้าประวัติชนประวัติอะไรก็ต้องเช็คกับบริษัทประกันคือมันมีรถโชว์ก่อนเข้างานอยู่แล้วถูกปะเขาจะให้โชว์ให้ดูก่อนให้ตรวจสภาพให้ดูแต่ว่าไม่เปิดให้ดูนะไม่เปิดให้ดูไม่เปิดฝาเครื่องใช่ป่ะใช่ให้ดูแค่ภายนอกใช่เหมือนเราไปเที่ยวอาบอบนวดใช่ไหมแบงค์ไม่เปิดให้ดูเจ็ดพันเหมือนพี่ดูเนี่ยประมูลกระเป๋าอะพวกแบบหลุยพวกอะไรเงี้ยประมูลก็อย่างเงี้ยแต่มันจะไม่เขาเรียกอะไรมันจะไม่เร็วขนาดเนี้ยไม่สนมันนับจากเท่าไหร่นะถึง3ใช่ไหมใช่แปลว่าถ้าเรายกป้ายก็คือขึ้นเลยทีละ 2,000 ทีละไอ้นี่แต่ความจำความไวมันไอ้นี่เนาะไอ้คนพูดอะคุณฟ้าสวยจังโตเกียวทาวเวอร์ฟังแล้วเหนื่อยมีเครื่องคิดเลขไหมอ่ะบนรถอ่ะใครจะมีที่ไม่ได้ขายหวยนะแต่ก็ต้องเช็คมาก่อนใช่ไหมว่ารุ่นนี้ราคาตลาดอยู่ที่เท่าไหร่มันคือมีราคากลางของมันใช่ป่ะอย่างเช่นป้ายมาอย่างเงี้ย600,000แล้วมันก็เหมือนว่าดั้มมาอยู่ที่400,000กว่าถ้าแบบราคาต่ำมากมันก็ไม่ขายเก็บไว้ของรถต่อไปไปถึงมาเปิดสมมติเปิด400,000แต่ราคาตลาดราคากลางอยู่ประมาณ600,000แล้วเราจะรู้ได้ไงคือเขาเขียนบอกเลยเหรอว่ามันจะมีบอร์ดชาร์จอย่างเมื่อกี้ที่ผมดูแต่มันมี600,000มันก็เริ่มที่480,000แล้วมาขายได้ที่590,000ตรงไหนบอกเด้อแล้วนี่มีตังค์ใช่ไหมเนี่ยยืม1,000ก่อนนะบอกไหมครับโอนผ่านบัญชีฟ้าอะไรกันนะผ่านเคแบงค์โอนผ่านเคแบงค์หยิบนำมาจริงๆแต่เดี๋ยวนี้ถ้าอย่างนั้นได้มันก็ง่ายอะเนาะมันก็เช็คกันได้อยู่แล้วว่าเข้าไม่เข้าอ่ะเช็คตอนนั้นเลยอ่ะเงินบางทีไม่ได้พกเงินไง